เพื่อนๆคิดว่า BMW i4 M50 หรือว่า MG4X Power จะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตรหรือว่า Quarter Mile วันนี้ผมต่าง CXL Auto Time จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับเริ่มจากคันแรกนะครับ BMW i4 M50 คันนี้ใช้มอเตอร์ 2 ตัวหน้าหลังขับ 4 ซึ่งมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวนี้ผลิตพละกำลังได้อยู่ที่ 544 แรงม้า 795 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านมอเตอร์อย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่ามีเกียร์เดียวส่วนอัตราเร่งโรงงานเคลมไว้อยู่ที่ 3.9 วินาทีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 2,210 กิโลกรัมซึ่งคันนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2022 นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากเป็นเจ้าของเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 5,149,000 บาทเสริมอีกนิดนึงนะครับคันนี้เรียกได้ว่าเป็น First Electric ใน M Division นะครับก็จะมี DNA ความเป็น BMW ตระกูล M แต่เสียดายพาร์ทรอบคันมันยังเป็นของ M Performance น่าเศร้าจริงๆนะครับถ้าใส่กระจังหน้า M4 เข้ามาก็น่าจะเท่กว่านี้เยอะเลยไปคันต่อไปดีกว่าครับคันนี้คือ MG4X Power นะครับน้องใหม่ไฟแรงรถตระกูล 5 ประตู Hot Hatch X Power แปลว่า Performance นะครับเพราะว่าคันนี้มีพละกำลังอยู่ที่ 435 แรงม้า 600 นิวตันเมตรจับคู่มากับมอเตอร์หน้าหลัง 2 ตัวแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ถ้าเอาละเอียดข้างหน้าจะมีพละกำลังอยู่ประมาณ 204 แรงม้าข้างหลังมีอยู่ 231 แรงม้ารวมกันเป็น 435 แรงม้าส่วนแบตเตอรี่มีความจุอยู่ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมงใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนต้องบอกว่าคันนี้จี๊ดจ๊าดพอสมควรนะครับด้วยความที่มันเป็นรถแฮชแบ็กซึ่งมีน้ำหนักตัวอยู่แค่ 1,800 กิโลกรัมเท่านั้นเองส่วนอัตราเร่ง0ถึง100โรงงานเคลมไว้อยู่ที่ 3.8 วินาทีราคาเปิดตัวนะครับ MG Thailand สนนราคาอยู่ที่ 1,119,900 บาทนั่นเองต้องบอกว่าเป็นราคาที่โหดมากนะครับรถมีพละกำลังเกือบ500ม้าเปิดราคามาแค่ไม่เกิน 1.2 ล้านบาทส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์จไปตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับมาครับตื่นเต้นอันนี้รู้สึกว่า MG4 มันเบาโอ้ออกได้ดีอยู่เลยเนี่ยโอ้ยโอ้โหรู้สึกมันดึงแบบปึ๊กโดนรถ500 ม้าแบบ100 นิวตันเมตรหนักแน่นมากไปแล้วแต่แรงมากเลยครับคันนี้เสียงนี่เล้ามากเหมือนยกวงดนตรีมาอยู่ในหลังรถนะครับโอ้ยอ้วกแตกพอดีเอาจริงๆไหมเพื่อนๆผมรู้สึกว่ามันคันเล็กแบบเล็กพริกขี้หนูเหมือนผมขับ M2 อยู่อะมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแบบรู้สึกเนี่ยมันกระปี้กระเป๋ามันเลี้ยวเลยอะไรเนี่ยครับรถมันคันเล็กแรงเยอะมันจี๊ดจ๊าดแบบวัยรุ่นดีอะเป็นไงเมื่อกี้ออกหน้าชิดกันพอสมควรเลยนะอ่อนให้หรือเปล่ากดเต็มแล้วครับได้เท่านี้ลองดูอีกทีดีกว่ามันต้องฉีกเลยดิ500 ม้าแต่คันนี้นี่เสียงอลังการมากครับนึกว่าดูอินเตอร์สเตลล่าตื่นเช้ามาตึงตึ้งตึงตึ้งทุกวันเลยเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับว่าน้องชายผมจะออกได้ดีไหมรอบนี้
2 ตัวนี้ใกล้กันเลยแต่พอความเร็วขึ้นประมาณ 80-90 ก็โดน BMW ยิงนะครับซึ่งไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่อันนั้นมัน500 กว่าแรงม้านะครับแล้วราคาอยู่ราวๆ5 ล้านกันนี้ 1.1 ล้านเกือบ 1.2 ล้าน By the way guys, if you're watching until now and you don't even understand Thai, we have English version. You can keep the banner pop up right here or in the description below. See you there. เอาเรื่องช่วงก่อนช่วงกลางจนปลายนี่ก็คือโดนทิ้งไกลพอสมควรเลยนะไม่รู้ครับต้องถามคนตามแล้ววันนี้ลงจากรถแล้วมาต่อยกันสักหมัดปะครับหลายดอกแล้วครับหลายดอกแล้ว แซวมาเรามาโรลลิ่งกันต่อเลยดีกว่าครับที่ความเร็ว30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งสัก2 รอบก็น่าจะเห็นผลแล้วใช่ไหมคิดว่าไงคิดว่าไม่ต้องวิ่งผมก็เห็นผลอยู่แล้วนะครับนี่ไปจอดรถลงมาเราลงได้แค่30นะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกสนามบินมันไม่เหมือนกับที่เราดูคาวาวสักเท่าไหร่นะครับว้าวไปแล้วสู้เลยโอ้นี่ขนาดให้เขานำนะครับชงออกสวยอยู่แต่ผมต้องบอกนะครับตั้งแต่เทสตอนเช้าเทสสายคันนะครับวิ่งแบบนี้แบตหมดไวมากแต่อัตราเร่งมันดีมากเลยผมรู้สึกว่ารถน้ำมันต้องขายที่ handling ขายที่หลายๆเรื่องช่วงล่างเรื่องเกี่ยวกับเลี้ยวในทางโค้งอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าพูดถึงในงบประมาณเท่ากันนะรถไฟฟ้ามันอัตราเร่งกินขาดหมดเลยผมพูดในตลาด performance นะครับซึ่งตลาด performance แน่นอนรถน้ำมันแพงนี่มัน disrupt วงการรถได้เลยเบรกเทสครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคิดว่าไงครับน้องแต้มพอร์ตเดียวมันจะได้สักแค่ไหนเชียว ค่านั้นเหมือนบอร์ดพอร์ตมันเท่ากับ M850i เราเลยนะ i4 อะนะใช่ i4 M50 อะดูดีๆมันใหญ่เท่ากับM850i เราเลยคิดว่าไงถ้าเบรกเดียวกับ M850i เราคิดว่ามันหนักมากครับคันนี้น่าจะ2 ตันน่าจะสูสีงั้นเรามาลองดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ100นะครับใครชนะโอ้ยอันนี้สูสีจริงเดี๋ยวให้กล้องจับเลยแล้วกันผมว่ามันน่าจะเท่ากันมากเลยแต่มีอย่างหนึ่งคือพอ emergency เบรกขึ้นช้าไปนิดนึงนะครับผมเบรกเสร็จไปสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าระยะเบรกเท่ากับคันนั้นเลยอะจริงๆเห็นในบอร์ดในกลุ่มเขาคุยกันเรื่องการเบรกแบบ endurance ด้วยนะครับหมายความว่าเร่งเบรกซึ่งอันนี้ก็คล้ายๆแบบนั้นอยู่ผมว่านะเดี๋ยวเบรกสัก2 ทีมาครับผมอยู่ใน i4 M50 แล้วเปลี่ยนคนขับกันบ้างดูซิจะสูสีเหมือนเดิมไหม90 100เบรก
นิดนึงนะน่าจะนิดเดียว เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรกับคู่นี้ BMW i4 M50 และ MG4 X-Power ก่อนอื่นก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าคู่นี้ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ด้วยความที่ BMW พกม้ามาต้อง500กว่าตัวนะครับและก็ไม่ได้มีออปชั่นพิเศษถ้า Launch Control หรือไม่ Launch Control เก็บมาไว้หรือเพิ่มมาขึ้นไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับกับ Porsche Taycan 4S คันนั้นจะเป็นรองในช่วง Rolling Race เพราะว่าตอน Rolling Race เนี่ย Taycan 4S ไม่ Activate Launch Control จะมีพละกำลังแค่435แรงม้าต่างกับ BMW i4 M50 นะครับไม่ว่าจะ Activate Launch Control หรือว่าไม่ Activate Launch Control ขึ้นมาก็ยังมีพละกำลังอยู่ยังไงก็544แรงม้า795นิวตันเมตรเหมือนเดิมนะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่า BMW ใส่ Launch Control เข้ามาทำไมอ้วกแตกพอดีเพื่อเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานธรรมชาติของรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนเครื่องยนต์เลยนะครับมันไม่จำเป็นต้องโฮรอบออกจุ่มคันเร่งเต็มยังไงมันก็ instant torque ออกตัวได้ดีแน่นอนอยู่แล้วแต่เอาเถอะครับผมว่าก็น่าจะใช่ไม่งั้นเขาจะใส่ artificial sound หรือว่าเสียงประดิษฐ์แบบคูลๆจากนักประพันธ์เพลงชื่อดังอย่าง Hans Zimmer เข้ามาทำไมโดยผลการแข่งขันนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าช่วงออกตัว MG4 X-Power กับ BMW i4 M50 ก็น่าตีชิดใกล้กันเหมือนกับคู่ที่แล้วสาเหตุง่ายๆเป็นเพราะว่าอัตราเร่ง0ถึง100ของ i4 M50 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.9 วินาทีซึ่ง MG4 X-Power ก็ทำได้ประมาณ 3.8 วินาทีตอนผมเทสทั้ง2คันนี้ก็ออกมาเวลาตรงกับสเปคที่เคลมเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมมันตรงผมก็อาจจะบอกได้ว่าน้ำหนักของ MG4 X-Power เนี่ยน้อยกว่า BMW i4 M50 อยู่ราวๆ400กิโลกรัมเกือบครึ่งตันเลยก็เลยไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่สำหรับช่วงออกตัวนะครับแต่เมื่อทั้ง2คันนี้ลอยลำไปแล้ว BMW i4 M50 ก็ค่อยๆจะนำแล้วก็ทิ้งห่าง MG4 X-Power นะครับส่วน Rolling ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ544แรงม้าจะค่อยๆทิ้งห่างน้อง MG4 X-Power ไปนะครับแต่ผมต้องบอกเลยนะว่ามันก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ลดราคา5ล้านกับ 1.1 ล้านถ้าพูดตรงๆผมรู้สึกว่า MG4 X-Power เนี่ยเป็นรถที่น่าเล่นมากในราคา 1.1 ล้านหรือว่าไม่ข้าม 1.2 ล้านเนี่ยในแง่สมรรถนะประมาณนี้ต้องบอกว่า impressive มากและใครที่ชอบรถคันเล็กๆกระปี้กระเป๋าตามสไตล์รถ Hot Hatch 5 ประตูคันเล็กพริกขี้หนูสุดจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวออกนอกเรื่องไปไกลนะครับกลับมาที่เรื่องเบรกเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่า BMW จะเบรกได้ดีกว่า MG4 X-Power อยู่นิดหน่อยนะครับไม่ถึง1คันรถซึ่งตอนแรกผมก็แอบกลัว i4 M50 จะเบรกแย่นะครับเพราะมองเผินๆเหมือนเขาให้เบรกเล็กมาแต่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจานมีขนาด370มิลลิเมตรนะครับพ่วงมากับคาลิเปอร์4พอร์ตใหญ่มันหลอกตานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันใช้ระบบเบรกเดียวกับ M850i ของผมเลยนะครับส่วนที่เบรกดูไม่ต่างกันมากเนี่ยถ้าให้ผมใช้วิจารณญาณจากตัวเองนะครับก็คิดว่าปัจจัยหลักๆน่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับที่น้ำหนักต่างกันเกือบครึ่งตันโดยที่คันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง402เมตรหรือว่า quarter mile ตกเป็นของ BMW i4 M50 นะครับที่เวลา 11.59 วินาทีที่ความเร็วท็อปสปีด193กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตามมาด้วย MG4 X-Power ที่เวลา 12.09 วินาทีที่ความเร็วท็อปสปีด177กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL Auto Time และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับสะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลยอย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อนๆสามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้ง่ายๆกับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้คอลเลกชันตัวตึง402เมตรเพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมากทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ด้วยจะดีมากเลยครับส่วนวันนี้ผมตัง CSL Auto Time คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ